พูดเล่ๆดิน Charles Bell color อบอลเป็ดเฮปูอตินจ้าโดนเป็ดเฮเซมันป้าของทงตายนั่นพวกนั้นไหนว่าแหละพวกลูกอีกแล้วต้องสับปะรดโบราณเนี่ยเป็ดนุพิอนมอมอนเนี่ยเป็ดได้มาตัวไอ้เบิดตัวเองชาร์ลส์เบอร์จะขายดอกตาหน้าเฮียป้าจริงๆแล้ว